จ้าเอ๋เอ๋เอ๋เห็นข้าวไม่ได้เลยหามข้าวมาเร็วหามข้าวกันมาผสมเรียบร้อยแล้วผสมเรียบร้อยแล้วครับดูทำปากมัมๆใหญ่เลยทำปากมัมๆทำปากมัมๆใหญ่เลยผสมเรียบร้อยแล้วหิวจังเลยแม่หิวมากเลยแม่มาครับหิวจังเลยแม่หิวจังเลยแม่ทำข้าวให้ทางบ้านพ่อใหญ่เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทำข้าวให้3 ใบเถาพี่กี้พี่อ้วนข้าวจีพี่โป้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาต่อด้วยวิเศษเสร็จแล้วก็ข้างในบ้านนะคะเอาข้าวใหม่ข้าวสวยกินก่อนนะคะแล้วก็ข้างในบ้านนะคะอร่อยมากกินข้าวเนี่ยฝีมือแม่ทำกับข้าวอร่อยแต่ทำกับข้าวคนไม่อร่อย ทำกับข้าวคนกินไม่ได้วันนี้นะแม่มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังวันนี้สนุกมากเลยนะคะวันนี้แม่เกียงไลฟ์สดที่TikTok กันนะคะสนุกมากลุ้นกันแบบให้ได้หัวใจถึง100,000 ดวงอะนะคะถึง100,000 ดวงลุ้นกันแล้วก็ตาก็มาบีบแต่เป็นมารับนะคะตามารับไปตลาดนัดนี่แม่เกียงไปตลาดนัดมานะคะตามารับไปตลาดนัดเอซีก็บอกว่าตารอก่อนคำกันน่าดูวันนี้สนุกมากเลยนะคะแม่เกียงไลฟ์สดที่ TikTok ถ้าใครที่อยู่ในนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะคะว่าได้ไปอยู่ใน TikTok บ้างไหมมีใครบ้างนะคะที่แน่คุณจุ๋มนะคะอยู่ที่นั่นนะคะแม่เกียงจำได้แล้วก็น้องโบ๊ทนะคะมีคุณจุ๋มมีน้องโบ๊ทนะคะที่แม่เกียงจำได้นะใน TikTok นะคะโอ้ยสนุกมากเลย FC น่ารักมาก FC ทุกที่น่ารักหมดนะคะไม่ว่าทาง TikTok หรือว่าทาง YouTube แต่ก็ FC เดียวกันเนาะ FC เที่ยวกันแหละนะคะบอกตารอก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงโอ้ยจนเคาะหัวใจนะคะได้100,000 ดวงนะคะหัวใจ100,000 ดวงนะคะโอ้ยแบบสนุกสนานมากเลยวันนี้เป็นวันที่แบบหัวเราะกันแบบถ้าสมมติว่า FC แบบว่าหัวเราะออกนอกจอมากันได้นี่คงหัวเราะกันแบบไม่เก่งนึกภาพออกเลยนะทุกคนเคาะหัวใจกันจนแบบว่าแบบสนุกมากๆเลยนะคะวันนี้บอกตรงว่าวันนี้แม่เก่งมีแต่เรื่องสนุกค้ำกันหัวเราะกันนะคะเล่นโซเชียลเนี่ยเราเล่นให้มีความสุขมันเยอะเลยนะคะสนุกมากเลยนะอยู่ที่เราจะเลือกเล่นนะคะเราจะเล่นให้แบบสนุกให้มีความสุขหรือจะเล่นให้มีปัญหานะคะแต่ของแม่เก่งนี่เลือกเล่นแบบสนุกนะคะมีความสุขมากกับ FC แบบน่ารักมากเลยอะเล่นกันแล้วแบบมีความสุขมากเลยแม่เกียงก็จะมีไลฟ์สดทาง TikTok แล้วก็ทางเพจทาโร่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะแต่ทาง YouTube เราเนี่ยไม่ค่อยได้มาไลฟ์สด เพราะว่าบางทีช่วงบ่ายๆแม่เกียงไลฟ์สดแต่วิเศษคนเดียวไงไลฟ์สดแต่วิเศษคนเดียวเพียงก็นั่งไลฟ์คุยกันกับ FC ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานกันโอ้ยวันนี้แบบหัวเราะกันน่าดูเลยแล้วก็พอตอนเสร็จแล้ว FC บอกว่าไปดูตาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะไปดูตาด้วยประมาณนี้นะคะแม่แกงก็ปิดบ้านปิดอะไรเสร็จก็ไลฟ์สดต่อเลยนะคะไปดูตาไปขึ้นรถตาเอฟซีก็มาหัวเราะอีกเรื่องประตูรถตาอีกนะคะค้ำกันน่าดูเลยประตูรถตานะคะประตูรถตาก็เป็นลูกกลที่เอฟซีทาง YouTube เราเคยเห็นเนาะเคยเห็นรถตานะคะเป็นกลเป็นแบบมีคันเดียวในโลกนี้นะคะรถของคุณตานะคะค้ำกันหัวเราะกันนะคะก็พอดีก็ไม่ได้ไลฟ์จนถึงตลาดนัดเนาะแค่พ้นทางประตูทางขึ้นบ้านเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า
แบตก็หมดนะคะแบตหมดด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดยาวๆไปนะคะ ก็สนุกวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ วันเล่าFCก็ดูพิเศษกินข้าวไปพี่เกียงก็เล่านี่แหละขำอย่างนี้แหละเวลาตอนที่ไลฟ์สดอะขำอย่างนี้แหละหัวเราะแบบนี้แหละสนุกมากเลยอะแบบมันเป็นกันเองอะนะคะแม่ตามที่แม่เกียงไลฟ์สดกับ FC เนาะแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นกันเองจะเป็นอะไรที่สนุกอันไหนที่แม่เกียงไม่รู้ FC ก็สอนอะไรเงี้ยทางTikTok กันนะบางทีมันมีอะไรแบบของขวัญอะไรเงี้ยบางทีแม่เกียงไม่รู้จักอะไรเงี้ย FC ก็สอนมานะคะน่ารักมากเลยสนุกมากน่ารักมากเลยนะคะก็อย่าลืมเข้าไปกดในติดตามที่ TikTok นะคะเพราะว่าจะได้เห็นแม่เกียงไลฟ์สดที่นั่นด้วยนะคะ ที่นั่นแม่เกียงอาจจะไลฟ์บ่อยๆนะคะอาจจะไลฟ์บ่อยๆแล้วมันสนุกมากเลยนะคะก็ลองเข้าไปดูนะพี่เสียกินข้าวจะหมดชามแล้วแม่เกียงคุยโม้เรื่องไลฟ์สด TikTok พี่เสียกินข้าวจนจะหมดชามแล้วใกล้หมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้แหละ กลับมาก็รีบทำข้าวทำอะไรให้ลูกๆนะคะกลับมามืดหน่อยวันนี้ไปหาดูต้นไม้ไม่มีต้นไม้เลยว่าจะไปดูต้นไม้มาปลูกก็ในห้องบ้านใส่ทองแล้วก็ตรงบ้านชมวิวอาบแดดนะคะต้นไม้ไม่มีไม่สวยไม่อะไรก็เลยไม่เอามาก็เลยไม่ได้จะไปซื้ออิฐแดงก็ไม่มีต้องไปหาอีกร้านหนึ่งก็เลยไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แค่ไปตลาดนัดพาตาไปตลาดนัดก็ตาก็ได้กับข้าวหิ้วกันมาเตรียมไม้เตรียมมือกันนะคะอาจจะหมดละอันนี้ตาไปตลาดนัดตาก็ซื้ออะไรนะปลาท่องโกเขาขายถุงละ10 ก็ใส่ถุงไว้นะคะตาก็แบบเลือก3 ถุงเลยนะบอกโอ้ตากินหมดแล้วหมดแกหมดตาอยากกินอะไรตาก็ซื้อตาก็เอาเลยนะคะพ่อเราเนาะแกก็อายุเยอะแล้วนะคะถ้ามาให้พ่อกินตอนที่มีชีวิตอยู่แล้วให้กินตอนไหนเนาะก็ยังเนื้อแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยตาบอกมันแพงตาไม่เอาหรอกไม่เป็นไรตาก็ซื้อให้นะคะตาซื้อให้แกได้กินนะคะแกอยากกินอะไรก็ให้แกกินนะคะก็นี่แหละมันก็มีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่เนาะมันหลายอย่างเลยนะคะสนุกสนานก็นั่นแหละถ้าFCจากท่านใดก็อยากดูไลฟ์สดก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะชื่อช่องของปอนลูกแม่เก่งนี่แหละนะคะที่ TikTok นะคะลองเข้าไปดูนะแม่เก่งไลฟ์สดจนเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะตอนนี้ก็ยังเสียงแหบอยู่นะคะเพราะว่าตอนไลฟ์สดนี่มันสนุกสนานหัวเราะกันนะคะเอาพี่เสียกินข้าวไม่หมดพี่เสียว่าจะไม่คุยกินข้าวไม่หมดเดี๋ยวอยู่ปั้นหนึ่งเอาอีกไหมปั้นเดียวเองเอาไหมเอาพักยกพิเศษเก่งมากเลยกินข้าวหมดชามอีกปั้นเดียวเองเดี๋ยวก็หมดเนาะเดี๋ยวก็หมดนะกินข้าวอร่อยอะลูกฟังแม่คุยอะฟังแม่โม้ให้ FC ฟังแม่คุยให้ FC ฟังสนุกพอแล้วเนาะอิ่มแล้วนะพอแล้วเดี๋ยวปั้นหนึ่งอิ่มนะครับพอแล้วครับคนเก่งของเราอิ่มแล้วครับหม่อมข้าวอิ่มแล้วครับคนเก่งของเราวันนี้แม่เล่าเรื่องขำๆให้ FC ฟังหม่ำข้าวเสร็จแล้วคนเก่งของเราเจ้าชายหนวดยาวหม่ำข้าวเสร็จแล้วครับอร่อยจังเลยครับโอ้เลียปากอร่อยจังเลยครับ